สิ่งที่ควรรู้ก่อนไปล่องเรือสมัยริเวอร์ไซด์ตัวเรือจะมี2ชั้นชั้น1จะเป็นห้องแอร์ดินเนอร์แบบเย็นฉ่ำส่วนชั้น2จะเป็นแบบโซนเปิดโล่งและโซนแบบมีหลังคาฝนตกบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเปียกตรงนี้ก็จะเป็นบาร์เครื่องดื่มสั่งได้เลยมีทั้งแอลและโนแอลส่วนรายอาหารก็มีทั้งของคาวและของหวานและที่สำคัญเลยมีซีฟู้ดแบบจัดเต็มส่วนรสชาติอาหารก็แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมแล้วบอกเลยว่าปานกลางไปค่อนข้างดีและสำหรับใครที่เป็นทาสน้องปลาส้มบอกเลยว่าห้ามพลาดและอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ผมประทับใจก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาบอกเลยว่าเด็ดมากและหมดไวจัดส่วนนักร้องก็เอนเตอร์เทนได้โคตรดีนางรำก็เดินฟ้อนจนมือเคล็ดส่วนใครสนใจร่องเรือดินเนอร์จองมาได้ที่บริษัทแมนเซเว่น